วันนี้เทพจะนำทุกท่านไปรับชมเรื่องราว8ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าจากบทชัยมงคลคาถาหรือบทสวดพาหุงที่เรารู้จักกันดีนะคะในคลิปนี้ขอเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อนเลยค่ะพาหุงสหัสสมะพินิมมิตสาวุทันตังกรีเมฆลังอุทิตโครสะเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิพยามารเนรมิตแขนตั้งพันถืออาวุธครบมือปรีช้างคีรีเมขละพร้อมด้วยเสนามารโห่ร้องก้องกึกพระจอมมุนีทรงเอาชนะได้ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้นด้วยเดชแห่งชัยชนะนั้นขอชัยมงคลจงมีแก่ท่านเรื่องแรกนี้พญามารยกพลพร้อมทั้งเหล่าเสนามารมาเป็นกองทัพใหญ่หมายจะขัดขวางการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็เอาชนะได้ด้วยการอธิษฐานถึงบารมีที่ทรงบำเพ็ญมามีทานบารมีเป็นต้นซึ่งมารในที่นี้หมายถึงเทวปุตตมารหรือมารที่เป็นเทวดานะคะซึ่งมารแบ่งออกได้เป็น5ประเภทคือ 1. ขันธมารคือเบญจขันธ์ได้ชื่อว่าเป็นมารเพราะเป็นไปเพื่อทุกข์เช่นป่วยเป็นไข้หรือได้พบอารมณ์ที่ไม่พึงปรารถนา 2. กิเลสมารมารคือกิเลสที่คอยกำจัดขัดขวางความดีงาม 3. อภิสังขารมารได้แก่ความคิดปรุงแต่งต่างๆ 4. มัจจุมารหรือความตายเพราะความตายทำลายชีวิตเป็นการตัดโอกาสการทำคุณประโยชน์ของบุคคล 5. เทวปุตตมารที่เป็นเทวดาผู้มุ่งร้ายที่ได้ชื่อว่ามารเพราะมุ่งล้างผ่านคุณงามความดีของผู้อื่นอันเกิดจากความริษยาซึ่งพญามารในตอนนี้ก็คือพญาวสวัตตีมารหรือมารจริงๆที่เป็นเทวดาในชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนั่นเองค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็ขอย้อนกลับไปตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะออกผนวดทรงศึกษาจากสำนักอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเพื่อหาทางตรัสรู้แต่ก็ยังพบว่าไม่ใช่หนทางจนกระทั่งใช้วิธีบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างยิ่งยวดอดข้าวอดน้ำกลั้นลมหายใจจนพระวรกายผอมโซจนเกือบสิ้นพระชนม์หลายครั้งกลุ่มปัญจวัคคีย์นำโดยโกณฑัญญพราหมณ์และบุตรของพราหมณ์ที่เคยทำนายเจ้าชายสิทธัตถะอีก4 คนติดตามมาเฝ้าปรนนิบัติอุปถากเพราะหวังว่าหลังจากพระองค์ตรัสรู้แล้วจะได้แสดงธรรมโปรดพวกตนบ้างเจ้าชายสิทธัตถะทรงบำเพ็ญทุกขกิริยามาช่วงหนึ่งก็ทรงดำริว่าหนทางเหล่านี้ไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องจึงทรงหันกลับมาปฏิบัติทางสายกลางไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปกลับมาฉันอาหารตามปกติจนมีพระวรกายสมบูรณ์เหล่าปัญจวัคคีย์ที่คอยเฝ้าอุปถากพระองค์อยู่คิดว่าทรงละความพยายามเสียแล้วจึงพากันละทิ้งพระองค์ไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนะในวันหนึ่งที่เป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือนวิสาขะนางสุชาดาชาวอุรุเวลาเสนานิคมได้เตรียมข้าวมัทุปายาตเพื่อที่จะทำพลีกรรมบูชาเทวดาที่ต้นไทรหลังจากนางเคยบนบานขอให้ได้บุตรชายไว้นางสุชาดาได้ให้สาวใช้ไปทำความสะอาดโคนต้นไทรรอไว้สาวใช้เดินมาเห็นเจ้าชายสิทธัตถะประทับอยู่บริเวณโคนต้นไทรทั่วบริเวณสว่างไสวไปด้วยรัศมีจากพระองค์ก็เข้าใจว่าเป็นเทวดาจึงรีบกลับไปบอกนางสุชาดาผู้เป็นนายให้ได้ทราบนางสุชาดาได้ฟังก็เกิดปิติยินดีจึงใช้ถาดทองคำใส่ข้าวมัทุปายาตจนเต็มถาดแล้วนำไปยังต้นไทรเพื่อถวายเจ้าชายสิทธัตถะเพราะคิดว่าเป็นเทวดาตามที่สาวใช้บอกในเวลานั้นเจ้าชายสิทธัตถะยังไม่มีบาตรสำหรับรับอาหารจึงไม่รู้ว่าจะรับประทานอย่างไรนางสุชาดานึกรู้จึงถวายข้าวมัทุปายาตทั้งถาดทองนั้นไปโดยมิได้แสดงอาการเสียดายแล้วก็ลากลับไปเจ้าชายสิทธัตถะได้ประทับเสวยข้าวมัทุปายาตที่ริมฝั่งน้ำหลังจากเสวยเสร็จแล้วก็ทรงถือถาดทองแล้วตรัสว่าหากพระองค์จะได้บรรลุโพธิญาณในวันนี้ก็ขอให้ถาดนี้ลอยทวนกระแสน้ำไป
แต่ถ้าไม่ได้ก็ขอให้ถาดนี้จงลอยไปตามกระแสน้ำตามปกติเถิดแล้วก็ทรงลอยถาดไปในกระแสน้ำถาดนั้นก็ลอยทวนน้ำไปประมาณ80 ศอกแล้วจมลงกลางน้ำวนจมลงไปถึงภพของพญากาละนาคราชกระทบซ้อนถาดของพระพุทธเจ้าอีก3 พระองค์ก่อนหน้าเสียงถาดทองกระทบกันทำให้พญากาละนาคราชลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วกล่าวว่าเมื่อวานพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วองค์หนึ่งวันนี้ก็จะบังเกิดขึ้นอีกองค์หนึ่งฝ่ายเจ้าชายสิทธัตถะทรงพักผ่อนอิริยาบถริมฝั่งน้ำอยู่จนถึงช่วงเวลาเย็นได้มีคนหาบหญ้าชื่อโสติยะเดินหาบหญ้าผ่านมาเขาได้ถวายหญ้า8 กำมือเจ้าชายสิทธัตถะก็ทรงรับมาแล้วนำมาปูลาดเป็นอาสนะใต้ต้นโพจากนั้นทรงอธิษฐานว่าแม้เลือดเนื้อในสรีระจะแห้งเหือดไปจนหมดแม้ร่างจะเหลือเพียงหนังเอ็นและกระดูกก็ตามทีหากยังไม่บรรลุพระโพธิญาณเราจักไม่ลุกจากบัลลังก์นี้แล้วก็ทรงประทับนั่งขัดสมาธิอยู่บนบัลลังก์นั้นในเวลานั้นเทวดาจากทั่วจักรวาลก็มาปรากฏร่างห้อมล้อมและกล่าวสดุดีพระโพธิสัตว์มีเท้าสักกะเทวราชมายืนเป่าสังเพื่อสรรเสริญพญากาละนาคราชมายืนกล่าวพรรณนาคุณแม้แต่เท้ามหาพรหมก็มายืนกั้นเสวตฉัตรให้ขณะนั้นพญาวสวัตตีมารจอมมารผู้เป็นใหญ่แห่งสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเกิดมิจฉาทิฏฐิเนื่องจากตนเองนั้นก็ปรารถนาจะบรรลุพระโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเช่นกันก็เกิดเกรงว่าหากเจ้าชายสิทธัตถะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าก่อนแล้วจะพาเหล่าสรรพสัตว์ข้ามพ้นวัฏฏะสงสารไปเสียหมดสิ้นหากถึงเวลาที่ตนเองเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะไม่มีเหล่าสรรพสัตว์ใดให้สั่งสอนจึงต้องการที่จะขัดขวางไม่ให้เจ้าชายสิทธัตถะบรรลุพระโพธิญาณจึงจัดกองทัพไพร่พลเทวดาฝ่ายมารทั้งหลายเหลือขนานับไกลสุดลูกหูลูกตาเหล่าเทวดาฝ่ายมารส่งเสียงโห่ร้องกึกก้องทั่วแผ่นดินพร้อมต่อสู้พญาวสวัตตีมารเองก็ทรงประทับนั่งบนหลังช้างคีรีเมฆที่สูงใหญ่นำกองทัพเทวดาฝ่ายมารหมายจะจู่โจมพระโพธิสัตว์ให้จงได้ฝ่ายเทพเทวดาทั้งหลายที่เฝ้าเจ้าชายสิทธัตถะอยู่เห็นขบวนไพร่พลเหล่ามารยกมาใหญ่โตก็ตกใจต่างพากันหลบหนีไปอยู่ถึงขอบจักรวาลเสียหมดสิ้นเหลือพระโพธิสัตว์ประทับนั่งอยู่เพียงพระองค์เดียวทรงรำพึงว่าในที่นี้มีเหลือแต่เพียงเราผู้เดียวกับบารมี30 ทัศที่บำเพ็ญมาเท่านั้นเราจะใช้บารมี30 ทัศนี้แหละเป็นอาวุธโดยมิหวั่นอำนาจของพญามารบรรดาลูกสมุนมารทั้งหลายมาถึงต่างก็แสดงฤทธิ์ข่มขู่ให้กลัวแต่เจ้าชายสิทธัตถะก็มิได้หวาดหวั่นใดๆพญาวสวัตตีมารจึงบันดาลให้ลมพายุรุนแรงที่สามารถทำลายภูเขาได้เข้าใส่เพื่อให้พระโพธิสัตว์ลุกจากบัลลังก์แต่ลมนั้นก็ไม่อาจทำอันตรายใดๆแม้เพียงปลายจีวรได้พญามารก็ไม่ลดละบันดาลฝนหาใหญ่ที่เมื่อตกลงมากระทบแผ่นดินจนแยกเป็นช่องลึกแตกได้แต่ฝนนั้นก็ไม่ตกต้องพระวรกายแม้เพียงนิดเดียวพญาวสวัตตีมารก็ยังไม่ย่อท้อบันดาลฝนหินก้อนใหญ่ๆให้ตกลงมาเมื่อตกลงที่ใดก็จะกลายเป็นควันไฟลุกโผล่แต่เมื่อฝนหินนั้นต้องพระวรกายก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์บูชาไปเสียหมดเมื่อทุกอย่างไม่อาจทำอันตรายแก่พระโพธิสัตว์ได้พญาวสวัตตีมารก็บันดาลฝนอาวุธที่มีทั้งหอกดาบลูกศรลอยมาจากทั่วสารทิศให้พุ่งไปทางพระโพธิสัตว์แต่ฉับพลันก็กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไปบันดาลมาถึง5 สิ่งแล้วแต่ไม่อาจทำอันตรายใดๆพระโพธิสัตว์ได้แม้แต่น้อยพญาวสวัตตีมารจึงใช้ฤทธิ์บันดาลอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นหาฝนขี้เถ้าหาฝนทรายกรดหาฝนเปลือกตมก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไปเสียสิ้นแม้บันดาลความมืดมิดเข้าปกคลุมเพื่อหวังให้พระโพธิสัตว์หวาดกลัวแล้วเสด็จหนีไปแต่เมื่อความมืดนั้นปกคลุมเข้ามาใกล้ก็อันตรธานหายไปด้วยแสงอาทิตย์หลังจากบันดาลไปถึง9 ประการแล้วมิอาจทำอันตรายใดๆได้แม้แต่น้อยพญาวสวัตตีมารก็โกรธเกรี้ยวยิ่งนักใส่ช้างคีรีเมฆเข้าไปใกล้กวัดแกว่งอาวุธแล้วตวาดด้วยเสียงอันดังกำปนาตว่าสิทธัตถะท่านจงลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้บัลลังก์นี้เป็นของเราเจ้าชายสิทธัตถะก็ทรงตรัสว่าดูก่อนพญามารท่านไม่ได้บำเพ็ญบารมี30 ทัศเช่นเราเพราะฉะนั้นบัลลังก์นี้จึงเกิดแก่เรามิได้เกิดแก่ท่าน
พญาวสวตีมารก็ยิ่งโกรธขว้างอาวุธใส่เจ้าชายสิทธัตถะแต่อาวุธนั้นก็ได้ลอยเป็นเพดานดอกไม้อยู่เบื้องบนบรรดาลูกสมุนมารที่ขว้างอาวุธเข้าไปก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ตกลงบนพื้นดินทั้งหมดเจ้าชายสิทธัตถะก็ทรงตรัสต่อไปว่าหากท่านกล่าวว่าบัลลังก์นี้เป็นของท่านใครเล่าเป็นสักขีพยานพญามารก็ชี้ไปยังเหล่าพลมารของตนแล้วกล่าวว่าคนเหล่านี้ไงเล่าเป็นสักขีพยานเหล่าพลมารก็โห่ร้องตอบรับพญามารเป็นอย่างดีพญาวสวตีมารก็ย้อนถามกลับไปว่าแล้วใครเล่าเป็นสักขีพยานให้ท่านว่าบัลลังก์นี้เป็นของท่านพระโพธิสัตว์ท่านก็ชี้ไปตรงหน้าแผ่นดินแล้วตรัสว่าดูก่อนพระธรณีเรานี้อุตสาหะบำเพ็ญบารมีมานับอนันตชาติทำกุศลสิ่งใดก็หลั่งทักษิโนทกลงบนปัตตภีแม่พระธรณีท่านเป็นสักขีพยานให้เราใช่หรือไม่แผ่นดินนั้นก็สั่นไหวทำให้เหล่ามารทั้งหลายเกิดอาการตื่นตกใจเตลิดหนีไปเป็นอันมากซึ่งในพระไตรปิฎกและอัฏฐกถาช่วงนี้จะกล่าวถึงเพียงว่าพระโพธิสัตว์ทรงใช้นิ้วชี้ลงแผ่นดินอ้างถึงคุณความดีที่พระองค์ได้ทำในอดีตชาติแผ่นดินนั้นก็ไหวทำให้พญามารและมารทั้งหลายพ่ายแพ้ไปส่วนเรื่องราวที่บอกว่าพระแม่ธรณีผุดขึ้นมาจากแผ่นดินแล้วบีบมวยผมเป็นกระแสน้ำพัดพาท่วมเหล่าพลมารลอยหายไปเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นในภายหลังปรากฏในปฐมสมโพธิกถาของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตที่โนรสหรือไม่ก็ในพุทธประวัติของสาวกยานนิกายอื่นค่ะกลับมาที่ฝ่ายพญาวสวตีมารเมื่อเหลือแต่องค์เองผู้เดียวก็เกิดครั่นคร้ามในพระบรมเดชานุภาพเริ่มสำนึกได้ว่าพระโพธิสัตว์ได้สั่งสมบำเพ็ญบารมีมามากมายก็บังเกิดสัมมาทิฏฐิน้อมกายประนมมือกล่าวสรรเสริญพระพุทธคุณยอมพ่ายแพ้ราบคาบว่าบุคคลใดๆในโลกและจักรวาลนั้นที่จะมีบารมีเสมอพระองค์นั้นไม่มีพระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้อย่างแน่นอนกล่าวเสร็จแล้วพญาวสวตีมารก็กลับไปยังวิมานของตนเมื่อพญามารกลับไปแล้วเทวดาทั้งหลายก็กลับมาพร้อมประกาศพระเกียรติคุณของพระโพธิสัตว์ไปทั่วทั้งจักรวาลเจ้าชายสิทธัตถะประทับนั่งบำเพ็ญภาวนาจนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยามใกล้รุ่งค่ะและนี่ก็คือชัยชนะบทที่1จากบทชัยมงคลคาถาหรือบทพาหุงนั่นเองค่ะตอนต่อไปเราจะไปชมเรื่องราวที่พระพุทธเจ้ามีชัยชนะเหนืออาละวกยะกันค่ะ